ชนเขาได้หรอเหยียบชนมันจะไม่เหยียบแรงอ่ะมันมีเพิ่มความเร็วเหยียบแล้วปล่อยอะสิมันอะมันมีเพิ่มความเร็วด้วยไอ้กลุ่มแบบเพิ่มความเร็วสวิตช์เป็นสวิตช์กิจการใหญ่มิงอะมันนะดิเรียงเลยแล้วล้ม